กรดยูริกนอกจากจะทำให้เป็นโรคเกาต์แล้วรู้หรือไม่ว่ากรดยูริกยังส่งผลร้ายส่งผลเสียกับร่างกายอีกมากมายมาชมได้ในคลิปนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการหมอยามาตอบหลายๆคนน่าจะพอทราบว่ากรดยูริกนั้นทำให้เกิดโรคเกาต์พอเกิดโรคเกาต์แล้วก็เกิดอาการปวดอาการอักเสบที่ข้อนะคะแต่รู้ไหมคะว่าไอ้กรดยูริกเนี่ยนอกจากจะทำให้เป็นโรคเกาต์แล้วยังทำให้เกิดอันตรายอย่างอื่นกับร่างกายอีกมากมายเลยนะคะและทุกคนรู้ไหมคะว่ากรดยูริกนั้นมาจากไหนจริงๆแล้วกรดยูริกมีอยู่ในร่างกายของทุกคนอยู่แล้วค่ะเกิดจากการสลายตัวของพิวรีนนะคะซึ่งตัวพิวรีนนั้นมาจากร่างกายสร้างขึ้นและได้รับจากอาหารด้วยค่ะแต่คนที่มีปัญหาว่ากรดยูริกนั้นสูงเกินกว่าระดับผิดปกติส่วนใหญ่ในปัจจุบันก็เชื่อว่าเกิดจากกระบวนการขับออกของร่างกายที่ผิดปกติไปค่ะโดยกรดยูริกนั้นจะขับออกทางไตเป็นหลักแล้วก็อาจจะได้บ้างทางอุจจาระเล็กน้อยนะคะแต่ว่าหลักๆก็จะเป็นเรื่องของไตเลยค่ะถ้าร่างกายมีการขับที่ผิดปกติหรือมีบางอย่างที่มาแย่งกันป้องกันไม่ให้มีการขับกรดยูริกออกไปก็จะทำให้กรดยูริกในเลือดสูงค่ะและถ้ายิ่งสูงติดต่อกันเป็นเวลานานๆหรือว่ามีกรดยูริกสูงแบบเรื้อรังก็จะส่งผลเสียกับร่างกายตามมาค่ะอันดับแรกนะคะการที่ร่างกายเรามีกรดยูริกสูงค่ะบ่งบอกให้รู้ว่าร่างกายเรามีสารอนุมูลอิสระอยู่ในปริมาณมากเลยค่ะเนื่องจากว่ากลไกของกรดยูริกอย่างหนึ่งก็คือมันจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อต้านกับอนุมูลอิสระอันนี้อาจจะเป็นข้อดีของยูริกนะคะแต่ว่าถ้ายูริกสูงมากๆมันแปลว่าร่างกายเรามีสารอนุมูลอิสระมากๆค่ะซึ่งอนุมูลอิสระนั่นเองนะคะก็จะไปทำให้เกิดภาวะเสื่อมของร่างกายได้อย่างรวดเร็วค่ะรวมไปถึงอาจจะเป็นสาเหตุของโรคอื่นๆตามมาได้นะคะเช่นมะเร็งอัลไซเมอร์โรคสมองเสื่อมแบบนี้เป็นต้นค่ะถึงแม้ว่าในปัจจุบันจะมีงานวิจัยสนับสนุนว่ายูริกนั้นเป็นข้อดีและน่าจะเป็นข้อเดียวของร่างกายนะคะที่ว่าช่วยในการต้านอนุมูลอิสระค่ะแต่ว่าถ้ามันเยอะมากเกินไปก็ไม่ดีค่ะอย่างที่2ค่ะการที่เรามีกรดยูริกสูงนะคะจะสัมพันธ์กับภาวะเมตาบอลิกซินโดรมค่ะเคยได้ยินภาวะนี้กันบ้างไหมคะภาวะเมตาบอลิกซินโดรมค่ะก็หมายถึงว่าการที่ร่างกายมีการเมตาบอลิซึมหรือการเผาผลาญที่มันแย่ลงหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะส่งผลทำให้เกิดโรคเรื้อรังตามมาค่ะนั่นก็คืออาจจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราใกล้จะเป็นเบาหวานแล้วนั่นก็คือร่างกายเรามีน้ำตาลในเลือดสูงมากกว่า100มิลลิกรัมเปอร์เดซิลิตรขึ้นไปค่ะหรือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเบาหวานนั่นเองค่ะอย่างที่2ก็คือมีค่า HDL ต่ำค่ะ HDL เป็นไขมันอีกตัวหนึ่งนะคะที่เราบอกว่าเป็นไขมันดีค่ะถ้าเรามี HDL ต่ำๆแปลว่าระบบร่างกายการเผาผลาญนั้นไม่ดีแล้วก็อาจจะส่งผลให้เกิดโรคตามมาได้ค่ะอย่างที่3ก็คือมีความดันโลหิตสูงขึ้นค่ะโดยสูงเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นความดันโลหิตนั่นเองค่ะและข้อที่4ค่ะมีภาวะอ้วนลงพุงค่ะก็คือมีเส้นรอบเอวนั้นในผู้หญิงมากกว่า80เซนติเมตรขึ้นไปแล้วก็ในผู้ชายนั้นมากกว่า90เซนติเมตรขึ้นไปค่ะถ้ามีตั้งแต่3ใน4ข้อนี้ถือว่าเป็นคนที่มีภาวะเมตาบอลิกซินโดรมค่ะซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนที่มีภาวะเมตาบอลิกซินโดรมเนี่ยก็จะมีภาวะยูริกในเลือดสูงด้วยค่ะดังนั้นก็เลยอาจกล่าวได้ว่าการที่เรามียูริกในเลือดสูงๆเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กับโรคเมตาบอลิกซินโดรมนั่นเองค่ะข้อที่3ค่ะการที่เรามีกรดยูริกสูงนั้นก็มีความสัมพันธ์กับความดันโลหิตสูงที่ตามมาด้วยนะคะอาจจะคล้ายๆกันกับข้อที่แล้วนะคะแต่ว่าในปัจจุบันพบความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะว่าคนที่เป็นความดันโลหิตสูงประมาณครึ่งหนึ่งส่วนใหญ่แล้วจะมีกรดยูริกสูงตามมาด้วยค่ะไม่รู้อะไรเกิดขึ้นก่อนหลังนะคะแต่ว่ามันมีความสัมพันธ์กันค่ะโดยเฉพาะในคนที่อายุน้อยๆนะคะเป็นความดันแต่อายุน้อยต่ำกว่า40ปีลงมานะคะหรือว่าในปัจจุบันเขาเรียกว่า hypertension in the young นะคะซึ่งปัจจุบันเจอเยอะขึ้นมากๆค่ะถ้าเจอในกลุ่มนี้พบว่ามีความดันโลหิตสูงก็ควรที่จะเจาะเลือดตรวจกรดยูริกดูด้วยค่ะข้อที่4ค่ะการที่เรามีกรดยูริกสูงนั้นนะคะสัมพันธ์กับภ
ภาวะโรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะโดยความเชื่อนะคะเกิดจากการที่กรดยูริกเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นเหมือนเข็มแหลมๆนะคะแล้วก็อาจจะมีโอกาสไปทิ่มที่หลอดเลือดได้ทำให้หลอดเลือดเกิดความเสื่อมหรือว่ามีภาวะหลอดเลือดแดงแข็งได้นะคะเหมือนกับว่าถ้าไปทำให้หลอดเลือดบาดเจ็บนะคะแล้วก็ทำให้เกิดภาวะโรคหัวใจเนาะหรือว่าทำให้เกิดภาวะโรคหลอดเลือดสมองได้นะคะหรือที่เรียกว่า stroke นั่นเองค่ะถึงแม้ว่าในปัจจุบันความสัมพันธ์ในเรื่องนี้นะคะอาจจะยังเห็นไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะต้องมีการเก็บข้อมูลเพิ่มเติมตามไปอีกนะคะแต่เชื่อว่าในอนาคตก็จะเริ่มเห็นความสัมพันธ์ตัวนี้ที่เยอะขึ้นค่ะโดยส่วนตัวแล้วที่ทำงานมานะคะส่วนใหญ่แล้วในคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดหรือว่าเป็นเนี่ยแหละ metabolic syndrome หลายๆอย่างนะคะไม่รู้ว่าความสัมพันธ์อันไหนเกิดก่อนหลังอะเวลาที่มาเจาะเลือดตรวจกรดยูริกพบว่าส่วนใหญ่แล้วคนไข้เหล่านี้จะมีภาวะกรดยูริกสูงอยู่แล้วค่ะอย่างที่5ค่ะการที่เรามีกรดยูริกสูงแล้วก็ปล่อยให้สูงอยู่นานๆนะคะมีโอกาสที่จะทำให้เกิดภาวะไตวายเรื้อรังได้เลยค่ะเนื่องจากว่าการที่เรามีกรดยูริกสูงๆอ่ะเหมือนกับว่าไตก็ต้องทำงานหนักมากขึ้นในการที่จะต้องขับกรดยูริกออกนะคะหรือในทางกลับกันค่ะคนที่เป็นโรคไตวายเรื้อรังอยู่แล้วนะคะการที่เรามีกรดยูริกในเลือดสูงเนี่ยแล้วจะให้ไตขับกรดยูริกออกไปเพื่อให้กรดยูริกในเลือดต่ำลงมันก็เป็นไปได้ยากค่ะก็คือความสัมพันธ์ทั้งสองทางไม่ว่าจะเป็นยูริกสูงก่อนก็อาจจะทำให้ไตวายได้หรือไตวายก่อนแล้วยูริกในเลือดมันก็สูงเพิ่มขึ้นได้เพราะว่าไตขับออกไม่ได้นั่นเองค่ะและจากงานวิจัยก็พบว่าการที่เรามีกรดยูริกสูงเนี่ยสูงเกิน7นะคะในผู้ชายจะเพิ่มความเสี่ยงในการที่จะเกิดไตวายเรื้อรังได้เพิ่มมากขึ้น2เท่าแต่ในผู้หญิงนั้นเพิ่มขึ้น3เท่าค่ะและถ้ายูริกสูงกว่านั้นค่ะสูงไปเกิน8นะคะผู้ชายจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดไตวายได้3เท่าค่ะแต่ในผู้หญิงเพิ่มได้มากถึง10เท่าเลยทีเดียวค่ะดังนั้นเป็นภาวะที่ต้องระวังนะคะแล้วก็ในปัจจุบันก็จะมีการตรวจคัดกรองกรดยูริกเพิ่มมากขึ้นในประชากรนะคะเดี๋ยวกำลังจะมาแล้วคาดว่าในประเทศไทยเองนะคะก็จะต้องมีการตรวจเพิ่มมากขึ้นนอกเหนือจากเบาหวานไขมันนะคะในคนที่อายุเกิน35ปีขึ้นไปควรได้รับการตรวจคัดกรองยูริกค่ะข้อ6นะคะนอกเหนือจากจะทำให้เป็นไตวายแล้วนะคะการที่เรามีกรดยูริกสูงๆอาจจะทำให้เกิดนิ่วในไตได้ด้วยค่ะเนื่องจากว่าไตเป็นตัวขับกรดยูริกใช่ไหมคะแต่พอไตนั้นขับยูริกได้น้อยมันก็จะเกิดการตกตะกอนขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะตกตะกอนกลายเป็นนิ่วที่ไตได้เหมือนกันค่ะและข้อสุดท้ายค่ะข้อนี้เป็นข้อที่ทุกคนน่าจะรู้กันดีก็เลยเอาไว้สุดท้ายนะคะนั่นก็คือการที่เรามีกรดยูริกสูงๆจะทำให้เกิดภาวะโรคเกาต์ได้ค่ะก็คือกรดยูริกจะไปตกตะกอนที่ข้อพอตกตะกอนแล้วมันก็จะทำให้เกิดการอักเสบบวมแดงร้อนแล้วก็ปวดมากแทบจะลงน้ำหนักไม่ได้เลยนะคะอันนี้คือภาวะของโรคเกาต์ค่ะดังนั้นคนที่มีภาวะโรคเกาต์อยู่แล้วหรือว่ามีเกาต์กำเริบบ่อยๆแบบนี้นะคะควรรีบไปพบแพทย์ค่ะส่วนใหญ่แล้วการรักษาก็จะเป็นการกินยาเพื่อให้ลดกรดยูริกนะคะจะได้ไม่มีการตกตะกอนที่ข้อเพื่อที่จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดภาวะโรคเกาต์กำเริบบ่อยๆนะคะเนื่องจากว่าการที่ข้ออักเสบบ่อยๆแบบเนี้ยมันก็จะทำให้เกิดการทำลายของข้อรวมไปถึงคนที่ปล่อยทิ้งไว้ไม่สนใจไม่ดูแลอะไรเลยหรือว่ารักษาอยู่แต่ว่าไม่ได้ควบคุมอย่างเคร่งครัดทำให้ยูริกในเลือดมันสูงมากๆแล้วไปตกตะกอนที่ข้อบ่อยๆนานๆนะคะมันก็จะเกิดโทไฟขึ้นก็คือข้อบวมเป็นข้อใหญ่ๆซึ่งก็จะเจอได้บ่อยๆบริเวณข้อตาตุ่มนะคะหรือว่าจะเป็นที่นิ้วโป้งเท้านะคะถ้าปล่อยทิ้งไว้วันนี้คือดีมันแตกขึ้นมาก็ทำให้เกิดภาวะการติดเชื้อได้เหมือนกันนะคะและกรดยูริกนั้นนะคะก็จะไปทำลายข้อให้มันเริ่มสึกอะไรพวกนี้ไปเรื่อยๆนะคะดังนั้นคนที่เป็นโรคเกาต์ควรได้รับการดูแลรักษาอย่างถูกต้องถูกวิธีค่ะก็จะเห็นได้ว่าการที่เรามีกรดยูริกในเลือดสูงๆนะคะนอกเหนือว่าจะทำให้เกิดโรคเกาต์แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดภาวะต่างๆที่เป็นอันตรายกับร่างกายตามมาได้นะคะถึงแม้ว่าในปัจจุบันเราอาจจะยังไม่ได้ให้ความสำคัญห
รือว่าใส่ใจการที่เรามีกรดยูริกในเลือดสูงๆหรือที่เรียกว่าภาวะไฮเปอร์ยูริเซียมีนะคะในคนทั่วๆไปเนาะที่ไม่ใช่คนที่เป็นมะเร็งนะคะก็อาจจะยังไม่ได้มีการดูแลรักษาหรือว่าต้องจับมาเริ่มยาอะไรพวกนี้เนาะดังนั้นการดูแลของเราอะค่ะส่วนใหญ่แล้วก็จะเน้นเป็นการป้องกันซะมากกว่านะคะถ้าเรารู้ตัวว่ากรดยูริกในเลือดเราสูงอะแต่เรายังไม่ได้รับการรักษาหรือว่ามันยังไม่ถึงขั้นว่าเป็นโรคเกาต์หรือว่าคุณหมอก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องมารักษาอะไรเนี่ยนะคะเราก็ต้องหันมาดูแลตัวเองค่ะจริงๆภาวะกรดยูริกในเลือดสูงอะมันสามารถเริ่มได้ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะอย่างแรกนะคะก็คือการดื่มน้ำสะอาดเยอะๆค่ะเนื่องจากว่ายูริกขับออกทางไตได้ถึงประมาณ 70-80% เลยนะคะดังนั้นการที่เราดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆอะมันก็จะช่วยในการขับยูริกออกได้นะคะอย่างที่สองก็คือการคุมอาหารค่ะซึ่งการคุมอาหารนี้ใช้แบบเดียวกับคนไข้โรคเกาต์เลยนะคะซึ่งเราก็ได้มาอัปเดตไว้แล้วนะคะเป็นเรื่องของคนโรคเกาต์กินอะไรดีนะคะในปี 2023 เนาะก็จะเป็นอัปเดตไกด์ไลน์ใหม่เลยพอจบไปแล้วนะคะนอกเหนือจากว่ายูริกจะทำให้เป็นโรคเกาต์แล้วนะคะยังส่งผลเสียส่งผลอันตรายต่อสุขภาพหลายๆอย่างเลยนะคะตามที่กล่าวไปค่ะซึ่งถึงแม้ว่าในปัจจุบันนะเราอาจจะยังไม่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการที่เรามียูริกในเลือดสูงนะคะแต่ว่าการดูแลตัวเองถ้ารู้ว่าตัวเองน่าจะมีภาวะกรดยูริกสูงแล้วหรือว่าไปตรวจมาแล้วมียูริกสูงเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังแล้วค่ะลืมบอกไปนิดนึงว่าสูงคือสูงเท่าไหร่นะคะแค่ไหนถึงเรียกว่าสูงในกรณีที่เรายังไม่ได้เป็นโรคเกาต์ก็ตามนิยามที่กำหนดนะคะก็คือในเพศหญิงสูงกว่า6ค่ะแล้วก็ในเพศชายยูริกสูงกว่า7นั่นเองค่ะแต่ว่าถามว่ามันยังเป็นขั้นที่ค่อนข้างสูงไหมก็ถือว่าค่อนข้างสูงค่ะถ้าใครค่อนข้างซีเรียสอาจจะขอต่ำลงกว่านั้นก็จะดีค่ะเพื่อที่จะป้องกันภาวะต่างๆที่กล่าวมานะคะรวมไปถึงการดูแลตัวเองให้เหมาะสมเนาะคนที่น้ำหนักเกินก็จะต้องลดน้ำหนักด้วยนะคะแล้วก็การเลือกทานอาหารรวมไปถึงการดื่มน้ำเปล่าเยอะๆก็จะช่วยทำให้กรดยูริกในเลือดลดลงได้ค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการหมอยามาตอบจนจบคลิปนะคะถ้าท่านใดชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกใน YouTube เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆตอนใหม่ๆของเรานะคะและท่านใดที่ต้องการติดตามคอนเทนต์อื่นๆของพวกเราสามารถติดตามได้ที่ทางเพจ Facebook บัณฑิตกายภาพจะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสุขภาพมาอัปเดตให้ท่านได้ทราบก่อนใครเลยค่ะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด See First ให้ด้วยนะคะรวมไปถึงท่านที่ชอบเล่น TikTok สามารถกดติดตามเราได้แล้วทางบัณฑิตกายภาพใน TikTok นะคะและท่านใดที่ใช้ LINE สามารถกดเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ @banditphysio ซึ่งก็สามารถติดตามคอนเทนต์ที่เป็นคลิปวิดีโอของพวกเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะเอาจริงๆนะในเรื่องของกรดยูริกสูงนะตอนนี้ในปัจจุบันเขายังไม่ได้ให้ความสำคัญมากเท่าไหร่เนาะการที่จะรักษาด้วยการกินยามันก็ยังไม่ได้อยู่ในแนวทางปฏิบัติของประเทศเรานะคะแต่ว่าเท่าที่ฟังมาเทรนด์ในอนาคตเชื่อว่าบุคลากรทางการแพทย์หลายๆคนน่าจะให้ความสนใจกับเรื่องนี้มากๆแล้วก็น่าจะเป็นแนวทางในการที่จะต้องรักษาในคนไข้ที่มียูริกในเลือดสูงต่อไปด้วยนะคะ